ศึกสุดท้ายแห่งตำนานมูซาชิปะทะโคจิโร่เมื่อดาบยาวเผชิญดาบไม้บนเวทีแห่งโชคชะตาสวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่าหลากตำนานพอดแคสต์วันนี้เราจะพาทุกท่านย้อนกลับไปสู่หน้าประวัติศาสตร์ของญี่ปุ่นกับหนึ่งในศึกประลองที่เป็นตำนานศึกที่ไม่ได้ตัดสินกันเพียงแค่ฝีมือของดาบแต่ยังรวมถึงกลยุทธ์และจิตวิทยาและโชคชะตามูซาชิปะทะโคจิโร่ศึกสุดท้ายแห่งตำนานการเผชิญหน้าระหว่างสองสุดยอดนักดาบผู้หนึ่งคือซาสึกิโคจิโร่เจ้าของดาบผู้เชี่ยวชาญในกระบวนท่าที่ร้ายกาจและอีกผู้หนึ่งคือมิยาโมโตะมูซาชินักดาบผู้ใช้สติปัญญาและกลยุทธ์ที่เหนือชั้นพวกเขาทั้งสองต่างเป็นตำนานแต่การเผชิญหน้าครั้งนี้มีเพียงหนึ่งเดียวที่จะอยู่รอดเบื้องหลังของศึกครั้งนี้จะเป็นอย่างไรใครกันแน่ที่ได้เปรียบและบทเรียนอะไรที่ทำให้เราเรียนรู้จากการต่อสู้ของพวกเขาศึกสุดท้ายแห่งตำนานมูซาชิปะทะโคจิโร่ในหน้าประวัติศาสตร์การต่อสู้ของญี่ปุ่นไม่มีการประลองใดแต่ได้รับการจดจำมากไปกว่าศึกซาสึกิโคจิโร่และมิยาโมโตะมูซาชิสองสุดยอดนักดาบที่ถูกลิขิตให้เผชิญหน้ากันการต่อสู้ระหว่างสองปรัชญาสองวิธีและสองอาวุธที่แตกต่างทำให้ศึกครั้งนี้กลายเป็นตำนานที่เล่าขานไม่รู้จบศึกที่ไม่ได้เพียงแค่ชี้ชะตาผู้ชนะผู้แพ้แต่มันคือการปะทะโชคชะตาและจิตวิญญาณซาสึกิโคจิโร่เป็นยอดนักดาบที่ได้รับการยกย่องในฝีมือในการใช้ดาบยาวโนดาจิซึ่งยาวกว่าดาบซามูไรทั่วไปทำให้เขามีความได้เปรียบในระยะการโจมตีโคจิโร่โด่งดังจากท่าไม่ตายซึบาเมะไกเอชิหรือคมดาบสังหารนกนางแอ่นที่เร็วแรงจนสามารถตัดขาดศัตรูได้เพียงครั้งเดียวนี่คือการโจมตีที่เรียนแบบการบินของนกนางแอ่นที่พลิกตัวในอากาศทำให้ศัตรูไม่สามารถตอบโต้ได้ทันท่วงทีโคจิโร่ได้รับการยกย่องว่าเป็นนักดาบที่ไร้พ่ายและหลายคนเชื่อว่าเขาคือสุดยอดแห่งเทคนิคการฟันที่แม่นยำและดุดันอย่างไรก็ตามความเป็นเลิศในฝีมือของเขาได้พาเขามาถึงจุดที่ต้องเผชิญหน้ากับมูซาชิในการประลองที่ถูกกำหนดให้กลายเป็นตำนานในอีกฝ้าของสนามประลองมิยาโมโตะมูซาชิคือยอดนักดาบที่ไม่ได้ใช้เพียงเทคนิคในการต่อสู้เท่านั้นแต่มูซาชิยังเป็นนักปราชญ์ผู้เชี่ยวชาญในการใช้จิตวิทยาและกลยุทธ์เขาเป็นผู้บุกเบิกการต่อสู้ด้วยดาบสองมือและเชื่อว่าการต่อสู้ที่แท้จริงต้องเกิดจากการวางแผนการควบคุมจังหวะและการใช้สติปัญญาที่เหนือกว่าคู่ต่อสู้การประลองที่เกาะอันเรียวจิมะในปี 1612 เป็นศึกสุดท้ายที่มูซาชิเลือกดาบไม้แทนดาบเหล็กเขาตั้งใจมาถึงล่าช้ากว่าเวลาที่นัดหมายเพื่อสร้างความหงุดหงิดให้กับโคจิโร่เป็นการใช้กลยุทธ์ด้านจิตใจเพื่อทำลายสมาธิคู่ต่อสู้มูซาชิแสดงให้เห็นถึงความเข้าใจลึกซึ้งในการต่อสู้ที่มากกว่าแค่ใช้ดาบหากแต่รวมถึงการควบคุมจิตใจและเวลาการประลองแห่งโชคชะตาเมื่อดาบยาวปะทะดาบไม้ในที่สุดวันที่การประลองที่ถูกเล่าขานในทุกสมัยมาถึงมูซาชิใช้ดาบไม้ที่เขาทำขึ้นมาเองปะทะกระดาบยาวของโคจิโร่ในตอนนี้ทั้งสองเผชิญหน้ากันโคจิโร่กวัดแกว่งโดดาจิด้วยพลังมหาศาลหวังจะปิดฉากศึกด้วยท่าสังหารซึบาเมะไกเอชิแต่มูซาชิมาพร้อมกับความสงบและการเตรียมตัวที่เหนือชั้นเขาใช้ดาบไม้โจมตีอย่างรวดเร็วและแม่นยำทำให้โคจิโร่พลาดไปหนึ่งครั้งหนึ่งจังหวะและนั่นคือโอกาสที่มูซาชิรอคอยในศึกที่ดาบเหล็กยาวปะทะดาบไม้มูซาชิใช้กลยุทธ์ที่ทำให้ดาบของโคจิโร่ช้าลงและด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียวโคจิโร่ก็ล้มลงจบการประลองที่ดูเหมือนชัยชนะจะเป็นของมูซาชิแต่แท้จริงแล้วนี่คือการปะทะระหว่างสองยอดนักดาบที่ไม่มีคำว่าแพ้หรือชนะตำนานที่ไร้วันจบแม้ว่ามูซาชิจะได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้ชนะแต่ตำนานของทั้งคู่ยังคงมีการถกเถียงกันว่าความสามารถของโคจิโร่ก็ไม่ได้ด้อยน้อยไปกว่ามูซาชิบ้างกล่าวว่าหากโคจิโร่มีเวลามากกว่านี้เขาอาจเป็นฝ่ายชนะสิ่งที่เหลืออยู่จากการประลองในครั้งนี้ไม่ใช่เพียงชื่อเสียงของผู้ชนะแต่คือความยิ่งใหญ่ของทั้งคู่ที่ต่อสู้กันด้วยจิตวิญญาณความมุ่งมั่นและการเป็นยอดนักดาบอย่างแท้จริง
บทเรียนที่ได้จากตำนานนะครับศึกมูซาชิและโคจิโร่ไม่ใช่แค่การประลองดาบธรรมดาแต่เป็นการต่อสู้ของสองปรัชญามูซาชิเลือกความสงบความยืดหยุ่นและการใช้จิตวิทยาในขณะที่โคจิโร่เน้นเทคนิคความแม่นยำและพลังศึกนี้สะท้อนถึงการเผชิญหน้าของสองวิถีชีวิตที่แตกต่างกันและบทเรียนนี้ให้เราเห็นถึงความสำคัญของกลยุทธ์และจิตใจที่มีต่อความสำเร็จไม่ใช่เพียงความแข็งแกร่งของร่างกายเท่านั้นและนี่ก็คือเรื่องราวของศึกสุดท้ายระหว่างมิยาโมโตะมูซาชิและซาสึกิโคจิโร่ศึกที่เป็นมากกว่าการประลองดาบแต่คือการเผชิญหน้าระหว่าง2แนวคิด2จิตวิญญาณและโชคชะตาที่ถูกลิขิตให้ต้องปะทะกันสุดท้ายแล้วมูซาชิอาจเป็นผู้ชนะในสนามประลองแต่โคจิโร่กลายเป็นตำนานที่ไม่มีวันถูกลืมศึกนี้สอนให้เราเห็นว่าชัยชนะไม่ได้มาจากพลังเพียงอย่างเดียวแต่มาจากการอ่านเกมการควบคุมจิตใจและการเลือกใช้กลยุทธ์ที่เหมาะสมหากคุณชอบเรื่องราวในวันนี้อย่าลืมกดถูกใจกดแชร์เพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องราวประวัติศาสตร์และตำนานที่น่าสนใจอีกมากมายแล้วถ้าอยากสนับสนุนช่องของเราก็สามารถกดที่ปุ่มขอบคุณได้เลยครับแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับ